กินเลยหลังจากแล้วพากินนะเป็นซอยเนาะคักกินกับข้าวเหนียวปั่นเนี่ยแซ่บเลยแซ่บเนาะทำยังไงเนาะกินน้ำกันเนาะ